ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กเยอรมันครับเปโตรแม็ก523 500ครับของเพื่อนสมาชิกเดินทางมาถึงแล้วครับปลอดภัยดีครับเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะทำการรื้อนะครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ